สวัสดีค่ะพี่เพื่อนจ๋าร้านยำแม่ก็ต้องเปิดฝนก็ตกหนักมากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูฝนนะตกตั้งแต่เช้าตกยังไม่หยุดเลยเพื่อนๆจ๋านี่ตกหนักมากๆเสียงฝนเพื่อนๆจ๋านี่ฝนตกสู้เลยเพื่อนๆจ๋าถามว่าฝนตกสู้แม่ก็สู้นะจ๊ะแม่แหม่มเองจ้าเพื่อนๆจ๋ารายการร้านแม่นะจ๊ะร้านยำเปิดอยู่นะจ้ะร้านยำเปิดอยู่นะคะร้านยำแม่แหม่มเองจ้าเพื่อนๆจ๋าว้า เดี๋ยวแม่แหม่มขายยำก่อนนะคะวันนี้มี4 ออเดอร์ค่ะตอนเที่ยงเดี๋ยววันนี้แม่ขายยำก่อนนะเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะขายยำฝนตกสู้ค่ะเราทำหน้าบ้านเลยตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะฝนตกก็ต้องขายจ้าสู้ค่ะ